ก่อนที่จะเข้าสู่พิธีการแล้วก็กำหนดการในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญให้ทุกท่านนะคะได้ยืนสงบนิ่งไว้อาลัยนะคะเพื่อแสดงความไว้อาลัยและน้อมสำนึกในพระกรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรศวราเทพยวดีกรมหลวงราชสารีนีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดาเป็นเวลา1 นาทีค่ะลำดับต่อไปนะคะก็จะขอเรียนเชิญท่านอุไรวรรณแดงงามนะคะวัฒนธรรมจังหวัดพังงากล่าวต้อนรับในฐานะที่ท่านเป็นผู้ดูแลพิพิธภัณฑ์ศิลปินบ้านน้ำเค็มในกำกับกระทรวงวัฒนธรรมค่ะขอเรียนเชิญค่ะเรียนท่านคณะวิทยากรนะคะและก็คณะผู้เข้าร่วมอบรมหลักสูตรนักปกครองระดับสูงทุกท่านนะคะท่านพินัยอนันตพงศ์ท่าน